elderly woman had just returned home from an evening of church services. ก็มีสุภาพสตรีสูงอายุท่านหนึ่งนะคะเขาเพิ่งจะกลับมาบ้านจากการที่ไปร่วมนมัสการตอนเย็นนะคะที่โบสถ์ When she was startled by a thief, แล้วเธอก็ต้องตกใจเพราะว่าเจอขโมย she called the man in the act of robbing her home of its valuable. เธอมาเจอพอดีเลยผู้ชายคนนั้นเนี่ยกำลังเข้ามาเห็นขณะทางเขาเลยว่ากำลังขโมยของที่บ้านเธอ And yelled, แล้วก็เลยตะโกนออกไปว่า Stop! Acts 2:38. หยุดนะกิจการบทที่2ข้อ38 Repent and be baptized in the name of Jesus, จงกลับใจสมัยแล้วก็รับศีลบัพติศมาในนามของพระเยซู so that your sins may be forgiven. เพื่อให้ความบาปของท่านได้รับการอภัย The thief stopped in his doings. ขโมยก็เลยหยุดนะคะ The woman calmly called the police and explained what she had done. แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นก็เลยโทรศัพท์เรียกตำรวจแล้วก็อธิบายว่าทำอะไรเธอทำอะไรไปบ้าง As the officer tasked the man to take him in, แล้วก็พอตำรวจมานะคะแล้วก็กำลังจะใส่กุญแจมือแล้วก็พาเขาไปเนี่ย he asked the thief, ก็เลยถามขโมยนั้น Why did you just stand there? แล้วทำไมถึงยืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆแล้ว All the old lady did was yell a scripture to you. แค่ผู้หญิงแก่คนนี้เนี่ยแค่ตะโกนข้อพระคัมภีร์ใส่แค่นั้นเอง Scripture? ข้อพระคัมภีร์เหรอขโมยถาม Replied the thief. She said she had an axe at 2:38. ผู้หญิงคนนี้ก็ขโมยเนี่ยเข้าใจว่าผู้หญิงคนนี้มีขวานนะคะแล้วก็มีขวานเนี่ยอะไรนะมีปืน38เนี่ย38เนี่ยอีก2กระบอกนะคะ Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ and happy Sabbath, everyone. แล้วก็สุขสันต์วันสะบาโตสำหรับทุกท่านนะคะเพราะว่าภาษาอังกฤษใช่ไหมคะข้อพระคัมภีร์ axe ก็แปลว่าขวานนะคะเพราะเขาพูดในภาษาอังกฤษคนขโมยก็เลยเข้าใจว่าเขามีขวานนะคะ I want to thank you also for Dr. Pirat's group for mentoring us a very wonderful. แล้วก็อยากจะขอบคุณกลุ่มของพี่รูทนะคะเด็กๆเมื่อสักครู่ที่ร้องเพลงถวายพระเกียรติพระเจ้าค่ะ And also Sister Wella for not saying no every time I ask you to share a story to our young ones. แล้วก็ขอบคุณคุณเบลล่านะคะที่ไม่เคยปฏิเสธเลยเวลาที่ขอให้แบ่งปันเรื่องราวกับเด็กๆนะคะ God is good all the time. I'm blessed that God gave me this another opportunity to study the Word of God with you this morning. ข้าพเจ้าก็รู้สึกได้รับพระพรเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาศึกษาพระคำของพระเจ้าร่วมกันกับท่านทั้งหลายในเช้านี้ We are going to learn a very interesting topic this morning. ในเช้าวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องหัวข้อที่น่าสนใจหัวข้อหนึ่งนะคะ But first, let me ask you a question. แต่ว่าตอนแรกนี่อยากจะถามสักคำถามหนึ่งก่อนเลย What is a small group ministry? อะไรนะคะคือพันธกิจกลุ่มเด็กพันธกิจกลุ่มเด็กกลุ่มย่อยนี่คืออะไรนะคะ Thank you. Every Wednesday night, Sister Wella's group meet a certain place or assign a house of group members where we could worship together. ทุกคืนวันพุธนะคะกลุ่มของคุณเวลล่าเนี่ยนะคะก็จะพบกันที่บ้านหรือว่ามีบ้านของใครสักคนตามตารางนะคะแล้วก็ไปพบปะด้วยกัน Singing, reading, sharing, and studying the lesson together make each member to feel more comfortable to one another. เพื่อที่จะร้องเพลงอ่านพระคัมภีร์แบ่งปันนะคะศึกษาพระคำด้วยกันแล้วก็เพื่อที่จะทำให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยรู้สึกสนิทสนมกัน I'm happy hearing everyone saying their thanks to the Lord. แล้วก็ข้าพเจ้าว่ามีความสุขที่ได้ยินทุกคนเนี่ยนะคะได้กล่าวคำขอบคุณต่อพระเจ้า for the provisions and some not good experiences that turn into blessings. ขอบคุณในสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานให้แล้วก็บางท่านเองก็ขอบคุณสำหรับบทเรียนร้ายๆในชีวิตซึ่งสุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นพระพรแก่พวกเรา What a nice and wonderful time together. ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากนะคะ But unfortunately, there were times that I won't be able to come. แต่ว่าก็บางครั้งพระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมได้นะคะก็เป็นที่น่าเสียดาย Sharing ideas and giving thanks unto the Lord are
very good practices as church members. การที่พวกเราเนี่ยจะมาแบ่งปันข้อคิดเห็นร่วมกันแล้วก็ถวายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าร่วมกันเนี่ยนะคะมันเป็นแนวปฏิบัติที่ดีมากสำหรับโบสถ์ของเราในปัจจุบัน So small group ministry is a good example and a good practice in our church nowadays. ซึ่งมันเป็นกลุ่มย่อยนะคะจึงเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะแล้วก็เป็นแนวทางที่ดีที่โบสถ์ของเราเนี่ยควรจะทำด้วยกัน What do you think? อันนี้ท่านคิดว่าอย่างไร Why should the church have a small group ministry? ทำไมคริสตจักรจึงต้องมีภารกิจกลุ่มเล็ก A small groups, cell groups, Bible studies. จะเรียกว่ากลุ่มเล็กกลุ่มย่อยกลุ่มเซลล์หรือว่ากลุ่มเรียนพระคัมภีร์ก็ตาม Whatever you wish to call them, อยากจะเรียกแบบไหนก็แล้วแต่ are important parts of many churches. แต่ว่ากลุ่มเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งสำคัญเป็นส่วนสำคัญของโบสถ์ Others depend on small group for the spiritual growth of each member. เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยนะคะอาจจะพึ่งพาอยู่กับกลุ่มเล็กๆเนี้ยที่จะเป็นที่เติมพลังในด้านฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเติบโตในฐานะที่เป็นสมาชิกในโบสถ์ What should be the purpose of a small group ministry? อะไรควรจะเป็นจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายของการมีพันธกิจกลุ่มเล็ก The same as a church to make and develop disciples of Christ by reflecting. จริงๆแล้วพันธกิจกลุ่มเล็กเนี่ยก็มีจุดมุ่งหมายเดียวกันกับคริสตจักรใหญ่เนี่ยนะคะก็คือว่าจะเป็นที่ที่จะทำให้เราพัฒนาสร้างแล้วก็พัฒนาสาวกของพระคริสต์นะคะ In Luke 10:27, ในลูกาบทที่10ข้อที่27 it says, กล่าวไว้ว่า Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself. จงรักพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าด้วยสุดกำลังและสิ้นสุดความคิดของเจ้าและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง The two greatest commandments highlight two areas that make strong foundation to any churches. ซึ่งเป็นพระบัญญัติ2ข้อใหญ่ที่พระเจ้าได้ทรงมอบไว้แล้วมันก็เป็นตัวที่เน้นในเรื่องความสัมพันธ์ที่สำคัญนะคะซึ่งเป็นรากฐานที่แข็งแรงของโบสถ์หรือคริสตจักรใดๆด้วย I want to share with you a very short story that I've read. ข้าพเจ้าก็อยากจะแบ่งปันเรื่องสั้นที่ข้าพเจ้าอ่านมาให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ For those who knows the story, you don't have a choice but to listen to it. สำหรับผู้ที่เคยฟังแล้วก็ไม่มีช้อยส์อื่นค่ะก็คงต้องอดทนฟังต่อไปนะคะ The story is told of two congregations. ในเรื่องนี้นะคะเล่าถึงที่ประชุม2แห่งนะคะที่ประชุมราชการ that were located only a few blocks from each other in a small community. ซึ่งก็อยู่ห่างกันไม่มากนักนะคะในบริเวณชุมชนใกล้เคียงกัน They thought it might be better if they would merge and become one united. เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นความคิดที่ดีนะถ้าสองโบสถ์ย่อยเนี้ยจะมารวมกันแล้วก็มานมัสการด้วยกัน Longer and more effective body. ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะรวมกันเป็นพลังที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น Rather than two struggling churches. แทนที่จะแยกกันอยู่แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนด้วยตัวเอง Good idea. เป็นความคิดที่ดี But they were not able to pull it off. แต่ว่าเขาไม่สามารถจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ The problem, ปัญหาคืออะไร they could not agree on how they would recite the Lord's Prayer. ก็คือปัญหาก็คือว่าเขาทั้งสองคนนี้ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้นะคะทั้งสองคนว่าเขาจะท่องข้ออะไรนะคำอธิษฐานของพระเยซูนี้อย่างไรดี One group preferred forgive us our trespasses. กลุ่มหนึ่งอยากจะเริ่มต้นว่ายกโทษให้เราคนบาป While the other group demanded forgive us our debts. แต่อีกคนหนึ่งบอกว่าเราต้องเริ่มต้นว่ายกบาปผิดให้เรา So, as the local newspaper reported, แล้วก็พอตามเรื่องเท่าที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นรายงานเนี่ยนะคะ one church went back to its trespasses. โบสถ์หนึ่งก็เลยกลับไปหาความบาปของตัวเองนะคะ While the other returned to its debts. อีกโบสถ์หนึ่งก็เลยกลับไปหาความเจ้าหนี้ความเป็นหนี้ของตัวเองนะคะหนี้บาปของตัวเอง In Psalms 133:1,
ในสดุดีบทที่133ข้อ1 How good and pleasant it is when brothers live together in unity. ดูเถิดซึ่งพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด I grew up in a small barangay so-called Buena Suerte. ข้าพเจ้านี่เติบโตมาในพื้นที่เล็กๆนะคะซึ่งเรียกออกเสียงแบบที่เมื่อสักครู่เราพูดไปนะคะ If you are not familiar of our place and if you happen to hear the name of it, you will be amazed. ซึ่งถ้าท่านไม่เคยได้ยินชื่อนี้ไม่คุ้นกับชื่อนี้นะคะท่านก็อาจจะรู้สึกพิศวงนะคะที่ได้ยินชื่อมัน Why? เพราะอะไร Because buenas means lucky. เพราะว่าคำว่า buenas เนี่ยนะคะแปลว่าโชคดี Suerte means lucky too. sweet นะคะก็แปลว่าโชคดีกัน So Buena Suerte means lucky. ดังนั้นชื่อเมืองของเขาเนี่ยนะคะเอาสองคำมาต่อกันแปลว่าโชคดีโชคดี But I still wonder and don't understand why. แต่ข้าพเจ้าก็ยังคงสงสัยแล้วก็ไม่เข้าใจ Most of the people there, including my family, are very เพ poor. ราะว่าคนที่นั่นส่วนใหญ่รวมถึงครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยเนี่ยนะคะก็ยังคงยากจนอยู่ And we are very unlucky of our livelihood. แล้วก็พวกเราเนี่ยไม่เห็นจะโชคดีเลยนะคะกับสภาพความเป็นอยู่ของตัวเอง It's just a very small barangay, but there are a lot of religious sects. ถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนเล็กๆนะคะแต่ปรากฏว่ามีอะไรศาสนาเนี่ยนะคะหลายกลุ่มทีเดียว You can see Baptists, Catholics, Seventh Adventists, Mormons. มีนิกายหลายนิกายนะคะคือมีทั้งแบปทิสต์คาทอลิกเซเว่นเดย์ของพวกเราแล้วก็พวกมอร์มอนส์ด้วย Meaning people are divided to go to their different religions. ก็คือหมายความว่าผู้คนเนี่ยแบ่งแยกกันนะคะตามศาสนาที่ตนเองเชื่อ Good thing that there were no Buddhists and Muslims. แต่ว่าข้อดีก็คือว่าไม่มีคนพุทธหรือว่าคนมุสลิมที่นั่น Because there is no more place for them to build their churches in our place. ที่ไม่มีคนพุทธและคนมุสลิมก็เพราะว่าไม่มีที่ให้เขาสร้างโบสถ์สร้างวิหารแล้วนะคะบ้านเราเล็กมาก So my family belongs to Seventh Adventists. แล้วก็ครอบครัวของพระเจ้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Seventh Day Adventist In other words, Sabadista in our dialect. หรือว่าภาษาท้องถิ่นเรียกว่า Sabadista นะคะ After staying for 4 years, I went to another place to present my studies. อยู่ที่นั่น4 ปีนะคะหลังจาก4 ปีข้าพเจ้าเนี่ยก็ไปเรียนหนังสือต่อที่อื่น When I came back to visit my grandparents, ตอนที่กลับไปเยี่ยมคุณตาคุณยายเนี่ย I saw another church built. ก็เห็นว่ามีอีกโบสถ์หนึ่งแล้วนะคะสร้างใหม่ So just imagine how the people divide themselves into a very small group. เราก็จะเห็นว่าคนเนี่ยนะคะก็แบ่งกันเองมากมายเป็นกลุ่มเล็ก Some old members from SDA, as we call them, as offshoots of our church, they make another group or denomination. ๆแม้แต่สมาชิกเก่าของ Seven Day เองนะคะก็ยังไปสร้างโบสถ์ใหม่ซึ่งถือว่าเป็นเลือดพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน Funny thing is they also name their church as Seventh Day Adventist. แต่ว่าเขาก็ตั้งชื่อของเขาว่าเขาเป็น Seven Day Adventist ปฏิรูปนะคะ So I remember only my family left going to the old church. แล้วก็เลยมีแต่ครอบครัวของข้าพเจ้านะคะที่ไปโบสถ์ Seven Day แบบเก่านั้นนะคะ In Matthew 18:19 to 20, ในมัทธิวบทที่18นะคะข้อ19และ20 for Jesus said, if two of you agree on earth about anything they ask, it will be done for them by my Father in heaven. For where two or three gather in my name, there I am in the midst of พ them. ระเยซูได้กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่18ข้อ19และ20ว่าถ้าในพวกท่านที่อยู่ในโลก2 คนจะร่วมกันขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดพระบิดาของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์ก็จะทรงกระทำให้ด้วยว่ามี 2-3 คนประชุมกันที่ไหนๆในนามของเราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น Since then, our family went to the old church. We praise and worship God together. แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเราก็ครอบครัวข้าพเจ้าเนี่ยนะคะก็ไปที่โบสถ์เดิมนั้นนะคะเราก็สรรเสริญพระเจ้านมัสการด้วยกัน And the other family to their new church. ส่วนครอบครัวอื่นก็ไปที่โบสถ์ใหม่ Do you know what happened next? แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป I didn't able to visit them since my grandparents died. แล้วข้าพเจ้าก็ไม่ได้กลับไปเยี่ยมที่นั่นอีกหลังจากที่คุณตาคุณยายเสียชีวิตไป
sad thing I've heard just last year. แต่ว่าก็มีข่าวที่น่าเศร้าที่ข้าพเจ้าได้ยินเมื่อปีที่แล้ว The rest of the members joined in other religion, and one of them became pastor. ครอบครัวที่เหลือข้าพเจ้านี่นะคะก็ไปเข้าร่วมกับศาสนาอื่นนะคะแล้วก็คนหนึ่งก็ไปเป็นศาสนาจารย์เขาเรียบร้อย Instead of growing, turns to nothing. แทนที่จะเติบโตกลายเป็นว่ากลับไม่เหลืออะไร The unity as a group became forgotten. ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะถูกหลงลืมไป My prayer today คำอธิษฐานของข้าพเจ้าในวันนี้ is to convince you and challenge you to get involved in a small group ministry. ข้าพเจ้าก็เลยอยากจะให้ท่านแน่ใจแล้วก็อยากจะท้าทายท่านให้เริ่มพันธกิจกลุ่มเล็กมีส่วนเข้าร่วมในพันธกิจกลุ่มเล็ก I know that we may have hesitations, and I understand that. พวกเราอาจจะรู้สึกลังเลไม่แน่ใจนะคะซึ่งข้าพเจ้าก็เข้าใจได้ Do we need any further incentives to gather in a small group for the upbuilding of our faith? เราจะต้องมีแรงจูงใจอย่างอื่นอีกหรือในการที่เราจะเข้ามาร่วมกับกลุ่มเล็กเพื่อที่จะสร้างความเชื่อของเราเนี่ยให้มั่นคงมากขึ้น In summary, โดยสรุปแล้ว the biblical basis for developing smaller forms of togetherness in our church ในพระคัมภีร์เองเนี่ยนะคะก็มีพื้นฐานที่มั่นคงในการที่จะบอกให้เราเนี่ยร่วมกันสร้างความเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆให้มีความสนิทสนมกลมเกลียว is that God intends you เป็นสิ่งที่พระเจ้าเนี่ยนะคะตั้งใจจะให้เป็นเช่นนั้น to do the work of the ministry แล้วก็กลุ่มเล็กเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ทำหน้าที่ทำภารกิจต่างๆ as you equipped and encouraged by the pastor. แล้วก็พวกเราก็จะได้ฝึกฝนนะคะได้ตระเตรียมตัวแล้วเราก็จะได้รับการหนุนใจจากศาสนาจารย์ของเราให้ทำภารกิจต่างๆ The aim of this ministry is to build up each other's faith and love. เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายของภารกิจกลุ่มเล็กก็คือเพื่อที่จะสร้างเสริมซึ่งกันและกันขึ้นมาในความเชื่อและในความรัก God's design is to use human support to sustain the faith of His children. พระเจ้าได้ทรงออกแบบให้เราเนี่ยนะคะใช้ความช่วยเหลือจากมนุษย์ด้วยกันเองในการที่จะให้เรายังคงยืนหยัดในความเชื่อของพระองค์ได้ And to lighten burdens which they bear in the service. รวมทั้งให้เราช่วยกันแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกันซึ่งเพื่อนพี่น้องของเราเนี่ยกำลังแบกรับอยู่ What I desire for you all this morning สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาสำหรับพวกเราในเช้าวันนี้ก็คือ that the Lord might put the resolve in your heart พระเจ้าเนี่ยจะทรงประทานความมุ่งมั่นตั้งใจในใจของเราแต่ละคน to pray for His leadership in forming a small group ministry. ให้เราอธิษฐานเพื่อการตั้งการรวมตัวของพันธกิจกลุ่มเล็กในโบสถ์ของเรานะคะ Happy Sabbath. สุขสันต์วันสงกรานต์